เควันนี้มาผสมดินปลูกบัวกระถางกันดีกว่านะคะก็แปะเมื่อกี้ไปเอาดินจากในคลองมาก้นคลองเพราะว่าน้ำแห้งคลองนะจะประมาณนี้แล้วก็ไปเอามูลวัวมาขี้วัวนี่แหละนะดูจากคลิปคลิปนึงนะแต่นี่ขี้วัวเรามีฟางเยอะเดี๋ยวค่ะให้ผสมกันละค้างไว้1คืนผสมแล้วก็ทิ้งไว้1คืนก็นำไปปลูกบัวได้เดี๋ยวเราจะมาลองทำตามนะคะดินบัวที่เราผสมเองนะคะเมื่อกี้จับใส่พักใส่กระถางไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูนี่พักใส่กระถางเอาเยอะๆเลยครึ่งฝานะคะเดี๋ยวเราจะนำบัวมาปลูกนะคะแล้วก็มีอ่างที่เราเตรียมนะคะบัวกระถางนี้เป็นบัวที่ซื้อมาจากตลาดนะคะก็ไม่ค่อยงามเดี๋ยวเราค่อยเติมดินเราทีหลังนะอันนี้ทำนี้ก่อนอันนี้จะเป็นบัวสีม่วงดอกประมาณสีม่วงนะนี่บัวอันนี้จะเป็นบัวเผื่อนนะแม่ขุดมาจากในคลองให้เดี๋ยวเราตัดแต่งเอาที่เน่าๆเสียทิ้งกันก่อนเดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปเลยนะคะก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าดอกบัวเจริญติดตัวเป็นอย่างไรนะคะสำหรับดินที่ผสมเองนะคะสวัสดีค่ะ